ไปแล้วจ้าของแลสายหนวดนั่นเองมีแม็กเซลด้วยแต่ว่าเอมาราดัส2500นั่นเอง EPE จากเจ้าของเก่าคนญี่ปุ่นนี้ต่างหากนะครับตกไปเลยสายหนวดตกหมึกนั่นเองดับเบิลแฮนด์แถมล้างลอกโอ้โหลอกให้เราด้วยนะครับตัวนี้ไปสวยเลยสวยจริงๆส่งไประยองนะครับตกได้หมดจนหมึกหรืออาจิเชิญนะครับขอบคุณครับ